น้องครับครับเพิ่นบอกว่าเว้าอีสานให้ฟังหน่อยลูกหลานเว้าอีสานเป็นบ่ครับหมอจังไหนหมอว่าเป็นเนาะเอา เว้าบ่เป็นเลยบ่ครับครับอุ้ยมัมมี่บ่เคยสอนหลานเว้าอีสานเลยบ่ลูกบ่เคยโอ้ยคุณยายเว้าอีสานบ่แม่นบ่ครับแม่นเอาหลานคือเว้าอีสานบ่เป็นลูกไม่มีผู้ใดสอนเนาะ